สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อนัปตาชาแนลตอนนี้เป็นตอนที่2ของเรื่องทุดงควัตรต่อเนื่องจากตอนที่แล้วพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรและคณะธุดงค์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนที่2อยู่ได้ด้วยข้าวเหนียววันละปั้นหลวงปู่ฟั่นอาจารโรท่านยึดถือปฏิปทาของท่านพระอาจารย์มั่นภูริตตะมหาเถรอย่างเข้มงวดเคร่งครัดเพราะธรรมมักเกิดในที่อดอยากขาดแคลนในสถานที่สัปปายะวิเวกเกียบสงัดและผู้ปฏิบัติธรรมต้องไม่คลุกคลีไม่คุ้นเคยกับญาติโยมและสถานที่ดังที่ท่านพระอาจารย์มั่นพาดำเนินและสั่งสอนมาดังนั้นในการออกธุดงค์หลวงปู่ฟั่นท่านจะไม่อยู่ณที่ใดที่หนึ่งติดต่อกันเป็นเวลานานๆและท่านจะอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆในที่อดอยากขาดแคลนการออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ฟั่นที่ถ้ำพระบทในครั้งนั้นท่านจึงอยู่บำเพ็ญภาวนาเพียง15 วันโดยฉันข้าวเหนียวเพียงวันละปั้นจากนั้นท่านจึงออกธุดงค์ไปยังที่อื่นต่อไปโดยหลวงปู่สุวัตสุวโจได้บันทึกเหตุการณ์ไว้ดังนี้ท่านพระอาจารย์ฟั่นออกเที่ยวธุดงค์คราวนั้นมีสามเณรน้อยติดตามไปด้วยชื่อสามเณรพรหมสุวรรณรงค์เป็นหลานของท่านพอเช้ารุ่งสว่างได้เวลาจึงพาสามเณรน้อยออกบิณฑบาตที่กระท่อมหลังเดียวอยู่ห่างถ้ำพระบทประมาณ100 เส้นหรือ4 กิโลเมตรมีสองตายายมาทำไร่อยู่กลางดงได้ข้าวเหนียวองค์ละปั้นกลับมาฉันอาหารและกับข้าวอย่างอื่นไม่มีนอกจากเกลือกับพริกเท่านั้นตลอด15 วันท่านฉันพอเพื่อปฏิบัติไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อฉันท่านพระอาจารย์ฟั่นกับสามเณรน้อยก็อยู่ได้อย่างสบายเพราะท่านมาฝึกหัดมุ่งปฏิบัติเพื่ออัตถะเพื่อธรรมอย่างเดียวจึงเป็นสุภาโรบุคคลสัลละหุกะวุติบุคคลเป็นคนเลี้ยงง่ายเบากายเบาจิตอันเป็นธรรมของบัณฑิตผู้ฉลาดในประโยชน์ได้กระทำแล้วการออกเดินธุดงค์และความเป็นอยู่ของพระผู้อยู่ในการปฏิบัติของพระธุดงค์ที่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรออกปฏิบัติสมัยโน้นเมื่อนำมาเทียบกับการออกธุดงค์และความเป็นอยู่ของผู้ออกธุดงค์ปัจจุบันนี้ผิดต่างห่างจากกันกับสมัยก่อนโน้นมากหันไปคนละทางมองไม่เห็นกันเลยจริงไหมท่านแต่เมื่อเขาตามมาไม่ทันเพราะเขาเกิดทีหลังเขาไม่ได้ประสบพบเห็นในตัวด้วยตาของเขาเองเขาก็ไม่เชื่อว่าจะมีใครทำได้เพราะเขาไม่เคยทำและไม่เคยเห็นใครทำจึงทำให้เขาเป็นคนจักษุข้างเดียวแล้วยังมืดมึนเมามองอยู่ด้วยอาสวะซ้ำเติมอีกทางมีอยู่จึงไปไม่ถูกขอพวกเราอย่าได้เป็นคนประเภทนี้เลยมุ่งไปภูเขาควายฝั่งลาวในสมัยก่อนพระธุดงค์กรรมฐานมีความรู้จักคุ้นเคยกับภูเขาควายทางฝั่งประเทศลาวเป็นอย่างดีพระปรมาจารย์ใหญ่ท่านพระอาจารย์เสากันตสีโลท่านพระอาจารย์มั่นภูริตตมหาเถรตลอดพระสิทธิ์เช่นท่านพระอาจารย์ตื้ออาจลธรรมโมท่านพระอาจารย์จวนกุลเฉโถในครั้งออกธุดงค์ใหม่ๆก็เคยไปปฏิบัติภาวนากันมาเพราะสถานที่แห่งนั้นทุรกันดารมากห่างไกลผู้คนสัญจรไปมาภูเขาควายมีสภาพเป็นป่าอันอุดมสมบูรณ์สัตว์ป่าสัตว์ร้ายก็ชุกชุมเป็นสถานที่เงียบสงัดสัปปายะมากอีกแห่งหนึ่งเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรภาวนาและเป็นที่เรื่องลือกันว่าเป็นดินแดนลี้ลับอาถรรพ์ที่ท้าทายให้พระธุดงค์ไปบำเพ็ญเพียรเพื่อทดสอบฝึกฝนอบรมและทรมานด้านจิตใจให้กล้าแกร่งได้เป็นอย่างดีสาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งถ้าหากภาวนาออกนอกลู่นอกทางก็ไม่มีผู้ใดจะปรึกษาแก้ไขเพราะห่างไกลครูบาอาจารย์ท่านจึงตัดสินใจพาสามเณรกลับมาฝั่งไทยใช้ภาษิตข่มความกลัว
เมื่อตัดสินใจไม่ไปภูเขาควายแล้วหลวงปู่ฟั่นอาจารโรก็พาสามเณรพรหมสุวรรณรงค์เดินทางกลับฝั่งไทยแต่ไม่ได้เดินกลับตามเส้นทางเดิมหากแต่คราวนี้ได้เดินเลียบฝั่งแม่น้ำโขงทางฝั่งลาวขึ้นไปทางเหนือน้ำโดยเดินไปตามทางเดินแคบๆสองข้างทางเป็นป่าทึบตลอดทางเดินปรากฏรอยตะกุยของเสืออยู่บ่อยๆมีทั้งรอยเก่ารอยใหม่ชวนให้หวาดกลัวยิ่งนักยิ่งตอนที่ตะวันลับไม้ตอนย่ำค่ำจะได้ยินเสียงเสือคำรามร้องกึกก้องไปทั้งด้านหน้าและด้านหลังแม้ท่านจะภาวนาพุทโธอยู่ทุกฝีเท้าก้าวย่างแต่จิตใจก็อดหวั่นไหวไม่ได้จนบางครั้งถึงกับภาวนาผิดถูกเพราะไม่แน่ใจเอาเสียเลยว่าเสือมันจะโจรเข้าตะครุบเอาเมื่อไหร่ด้วยหลวงปู่ฟั่นท่านเป็นพระผู้เลิศด้วยสติปัญญามีความเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณเมื่อคราก่อนท่านเพิ่งผ่านพ้นเรื่องความกลัวผีเจ้าถ้ำพระบทมาและในคราวนี้ท่านกำลังจะผ่านพ้นเรื่องความกลัวเสือท่านสร้างกำลังใจของท่านให้กล้าแข็งขึ้นมาจากการใช้ปัญญาโดยท่านได้อุทานภาษิตอีสานขึ้นมาบทหนึ่งเป็นอุบายพิจารณาซึ่งท่านเคยพูดถึงบ่อยๆเมื่อครั้งยังเป็นฆราวาสว่าเสือกินโคกินควายเพิ่นช่าใกล้เสือกินอ้ายเพิ่นช่าไกลภาษิตบทนี้หลวงปู่ฟั่นท่านได้อธิบายให้ศิษย์ฟังในภายหลังมีความหมายว่าถ้าเสือกินโคหรือกินควายเสียงร่ำลือจะไม่ไกลเพราะเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปคงร่ำลืออยู่เฉพาะในหมู่บ้านนั้นๆแต่ถ้าเสือเกิดมากินคนหรือกินพระกรรมฐานแล้วผู้คนจะร่ำลือไปไกลมากทีเดียวท่านได้เล่าว่าภาษิตที่ท่านอุทานขึ้นมาบทนั้นยังผลให้ท่านข่มความกลัวในจิตใจได้ดีขึ้นขณะเดียวกันก็บังเกิดความกล้าพร้อมที่จะเผชิญเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดความมั่นใจอย่างประหลาดขึ้นมาว่าพระกรรมฐานกลัวสัตว์ป่าก็ไม่ใช่พระกรรมฐานนอกจากภาษิตข้างต้นแล้วหลวงปู่ฟั่นท่านยังพูดถึงภาษิตอีกบทหนึ่งว่าตกกระเทินกำคอแค่บ่ย่อมบ้างให้หางมันฟาดตกกระเทินกำคอกระทั่งบ่ย่อมให้แก่ผู้ใดท่านได้เมตตาอธิบายภาษิตอีสานบทนี้ว่ากิเลส1,500ตัณหา108นั้นมันฝังแน่นอยู่ในสันดานของมนุษย์เช่นเดียวกับจระเข้ที่กบดานแน่นนิ่งอยู่ใต้น้ำนานๆจึงจะโผล่หัวขึ้นมานอนอ้าปากตามชายฝั่งพอแมลงวันเข้าไปวางไข่ในปากของมันก็จะงับปากแล้วคลานลงน้ำทำตัวให้นิ่งแล้วอ้าปากตรงผิวน้ำปล่อยให้ไข่แมลงวันมันไหลออกไปเป็นเหยื่อล่อปลาเมื่อปลาใหญ่ปลาเล็กหลงเข้าไปกินไข่แมลงวันในปากของมันเข้ามันก็จะงับแล้วกลืนกินเป็นอาหารทันทีส่วนกระทั่งนั้นก็เช่นเดียวกับกระรอกก็คือทั้งหัวกับถางเคลื่อนไหวกระดุกกระดิกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหากจะกำคอจระเข้หรือกำคอกระทั่งไว้ให้มั่นไม่ปล่อยให้จระเข้ฟาดหางและไม่ยอมให้ตัวกระทั่งมันกระดุกกระดิกได้เช่นเดียวกันถ้าสามารถทำจิตใจของเราให้สงบเป็นปกติไม่หวั่นไหวไม่เกรงกลัวต่อภัยอันตรายถึงเสือจะคาบไปกินก็ไม่กระวนกระวายเป็นทุกข์อย่างใดเมื่อหลวงปู่ฟั่นท่านนึกถึงภาษิตอีสาน2 บทดังกล่าวเป็นอุบายพิจารณาแล้วก็ทำให้ท่านสามารถข่มความรู้สึกกลัวเสือลงได้ท่านได้กล่าวกับสามเณรพรหมในตอนนั้นอีกด้วยว่าเมื่อเรามีสติกำหนดรู้เท่าทันมันดีแล้วการตายนั้นถึงตายคว่ำหน้าก็ไม่เหนื่อยถึงตายหงายหน้าก็ไม่ยมนะครับในที่นี้ก็คือไม่ว่าจะต้องตายด้วยวิธีใดก็ตามมีสุขติเป็นที่หมายอย่างแน่นอนเมื่อหลวงปู่ฟั่นและสามเณรพรหมสามารถข่มใจให้หายจากการกลัวเสือได้สำเร็จและในขณะนั้นเกิดความกล้าหาญไม่กลัวตายขึ้นมาการออกเที่ยวธุดงค์ทางฝั่งลาวก็เป็นไปด้วยความปลอดโปร่งเย็นกายเย็นใจท่านและสามเณรเที่ยวธุดงค์ทางฝั่งลาวต่อไปอีกระยะหนึ่งท่านระลึกถึงพระคุณของหลวงปู่มั่นที่เมตตาอบรมสั่งสอนท่านมาจากนั้นไม่นานก็พากันเดินธุดงค์กลับมาทางฝั่งไทยโดยท่านและสามเณรเดินธุดงค์เลียบริมฝั่งแม่น้ำโขงขึ้นไปเรื่อยๆจนบรรลุถึงท่าน้ำแห่งหนึ่งซึ่งมีเรือรับส่งข้ามฟากกันอยู่เป็นประจ
จึงได้อาศัยเรือข้ามฟากข้ามกลับมายังฝั่งไทยอย่างปลอดภัยหลวงปู่ฟั่นอาจารโรเมื่อออกบวชและออกธุดงค์ใหม่ๆท่านก็มีเป้าหมายไปบำเพ็ญเพียรที่ภูเขาควานดังกล่าวเช่นเดียวกันโดยหลวงปู่สุวัตสุวโจบันทึกไว้ดังนี้ท่านพระอาจารย์ฟั่นได้พักอยู่ทำความเพียรที่ถ้ำพระบทอย่างยิ่งยวดเต็มตามกำลังศรัทธาที่ได้หลาพระอาจารย์มั่นมาเพื่อปฏิบัติได้รับความสงบสงัดขจัดสิ่งก่อกวนชวนให้ใจไม่สงบได้อย่างสมภูมิอยู่ที่นั่นประมาณกึ่งเดือนจึงได้พาสามเณรน้อยออกเดินธุดงค์ข้ามแม่น้ำโขงไปสู่เขตแดนประเทศลาวด้วยความมุ่งหวังตั้งใจเจาะจงไปที่ภูเขาควายซึ่งเป็นภูเขาที่สูงใหญ่และกว้างยาวมากอยู่ตอนเหนือของประเทศลาวติดต่อกับประเทศยวนครั้นได้ข้ามแม่น้ำโขงไปอยู่ฝั่งฝ่ายดินแดนประเทศลาวแล้วเกิดการขัดข้องเพราะไม่มีหนังสือสุทธิและหนังสือเดินทางฝรั่งเศสผู้เป็นนายปกครองประเทศลาวกำลังเข้มงวดกวดขันคนเข้าเมืองมากท่านจึงคิดเปลี่ยนทางกลับประเทศไทยหลวงปู่มั่นอย่างรู้ใจศิษย์เมื่อหลวงปู่ฟั่นอาจารโรและสามเณรพรหมข้ามมาถึงทางฝั่งไทยในเขตจังหวัดหนองคายแล้วได้ทราบข่าวว่าหลวงปู่มั่นภูริตัตโตพำนักอยู่ที่เสนาสนะป่าบ้านนาสีดาตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีหลวงปู่ฟั่นและสามเณรพรหมจึงได้มุ่งตรงไปบ้านนาสีดาเพื่อกราบนมัสการหลวงปู่มั่นโดยไม่รอช้าทันทีที่ไปถึงก็ทำการกราบครูบาอาจารย์และได้ปราศัยให้เป็นเหตุระลึกถึงกันแล้วหลวงปู่มั่นได้เอ่ยปากเป็นการให้กำลังใจหลวงปู่ฟั่นกับสามเณรพรหมว่าท่านฟั่นกับเณรพรหมได้ผีกับเสือมาเป็นอาจารย์สอนน่าดีแล้วเขาสอนให้รู้เท่าจิตที่มันหลงผลิตความกลัวขึ้นมาหลอกตัวเองเห็นความโง่เขลาของจิตที่คิดปรุงทำให้หลงงมงายหมายมั่นสำคัญผิดคิดว่าเป็นความจริงหลอกตัวเองให้กลัวไม่กล้าที่จะประกอบความภาคความเพียรเหมือนอย่างที่คนเขากลัวกันผีกับเสือถ้าเราเชื่อกรรมดีที่มีอยู่ในตัวความกลัวก็ไม่มีปัญหาแต่ความกลัวก็มีประโยชน์อยู่บ้างเหมือนกันถ้าเรากล้าสู้กับมันแล้วก็จะกลับมาอบรมจิตของเราให้สงบแน่วแน่ตั้งมั่นเป็นสมาธิเกิดปีติขึ้นมาฆ่าความกลัวดับลงได้อย่างราบคาบจากนั้นเราก็จะได้เร่งเจริญดำเนินความเพียรติดต่อโดยไม่หยุดยั้งเพื่อให้บรรลุถึงธรรมที่เรายังไม่ได้บรรลุเพื่อให้ได้ถึงธรรมที่เรายังไม่ถึงพูดอีกอย่างหนึ่งก็ว่าผีกับเสือสอนให้รู้วิธีตั้งสมาธิให้มั่นคงสอนให้กำหนดจิตใจให้สงบรู้เท่าทันความกลัวพิจารณาดูว่าอะไรเป็นผู้กลัวผีกลัวเสือถ้าจิตใจเป็นผู้กลัวแล้วเสือมันกินจิตใจคนได้เมื่อไหร่มันกินร่างของคนต่างหากนี่แหละเขาจีนพูดกันว่าผู้ไม่กลัวตายไม่ตายผู้กลัวตายต้องตายไกลเป็นอาหารของสัตว์อีกอย่างหนึ่งที่ท่านฟั่นใช้ประสิทธิ์ต่างๆมาพิจารณาเป็นอุบายอันแยบคายอย่างหนึ่งช่วยเตือนจิตเตือนใจให้เรารู้สึกตัวอยู่เสมอในขณะที่เราได้ยินเสียงเสือและนึกกลัวเสือนั้นก็เป็นอุบายที่ชอบแล้วเมื่อหลวงปู่มั่นท่านกล่าวสัมโมทนียกถาจบลงคราครั้งนั้นทำให้หลวงปู่ฟั่นและสามเณรพรหมเกิดปีติเพิ่มกำลังใจแก่ตนเองเป็นอย่างยิ่งในขณะเดียวกันเกิดความอัศจรรย์นึกสงสัยในใจว่าท่านพระอาจารย์มั่นท่านทราบได้อย่างไรทั้งที่เราไม่ได้กราบเรียนอะไรให้ท่านทราบเลยท่านทราบได้อย่างไรว่าพวกเราได้เผชิญกับความกลัวผีหลอกและกลัวเสืออย่างรู้ได้ว่าเราได้อุบายที่จะแก้ความกลัวนั้นด้วยสามารถข่มจิตให้สงบลงจนเกิดความกล้าขึ้นมาได้ใจเป็นสมาธิตั้งมั่นอยู่อย่างองอาจน่าอัศจรรย์ใจจริงหนอสิ่งที่ไม่เคยเป็นก็มาเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีก็มาเห็นมาเป็นขึ้นมาได้แปลกแต่ก็เป็นความจริงที่ประจักษ์ในตัวเราเรื่องญาณอย่างรู้ของหลวงปู่มั่นที่แสดงออกกับหลวงปู่ฟั่นอย่างเปิดเผยในครั้งนี้แม้อาจารย์และศิษย์จะอยู่ห่างไกลกันเพียงใดก็ตาม
แต่หลวงปู่มั่นผู้เป็นอาจารย์ท่านก็สามารถส่งกระแสจิตติดตามดูการออกเที่ยวธุดงค์ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ฟั่นผู้เป็นศิษย์ได้ เมื่อหลวงปู่ฟั่นท่านได้สัมผัสเรื่องนี้ด้วยตนเองแล้วทำให้ท่านยิ่งยอมสยบและยิ่งยอมรับในภูมิจิตภูมิธรรมของหลวงปู่มั่นผู้เป็นครูบาอาจารย์ท่านจึงยิ่งให้ความเคารพศรัทธายิ่งเกิดความเกรงกลัวและเชื่อฟังหลวงปู่มั่นมากยิ่งขึ้นเป็นลำดับโดยองค์หลวงตาพระมหาบัวเทศเรื่องญาณอย่างรู้ไว้ดังนี้ตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงถึงสาวกทั้งหลายมีญาณอย่างทราบละเอียดละออมองเห็นทั้งเปรตทั้งผีสัตว์นรกอเวจีสวรรค์ชั้นพรหมทะลุไปหมดก็ใจดวงนี้ที่เปิดกว้างออกไปแล้วท่านเห็นไปหมดนี่ล่ะใจดวงนี้พ่อแม่ครูจารย์มั่นนี้ความรู้อย่างทราบลับซึ้งต่างๆสิ่งต่างๆนี้ก็เป็นความรู้ในภูมิของศาสดานี้ท่านก็มีพวกเทวบุตรเทวดาอินพรหมท่านรู้หมดเลยท่านถือเป็นธรรมดานี่แหละที่ท่านรู้จริงๆเหมือนเราตาดีมองไปเจออะไรๆก็มาเล่าสู่กันฟังเรียนหนังสือใหญ่กับท่านพระอาจารย์มั่นด้วยพระพุทธศาสนาจะสมบูรณ์ครบถ้วนและจะสูงได้นานตราบ 5,000 ปีต้องมีทั้งภาคปริยัติหรือการศึกษาเล่าเรียนทางธรรมภาคปฏิบัติหรือศึกษาเล่าเรียนแล้วลงมือปฏิบัติธรรมให้เป็นไปตามความเป็นจริงและภาคปฏิเวทหรือผลอันเกิดจากภาคปฏิบัตินับตั้งแต่สมาธิธรรมปัญญาธรรมจนถึงวิมุตติธรรมภาคปฏิบัติจึงเป็นภาคสำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาผู้ปฏิบัติที่ปรารถนาความหลุดพ้นหรือพระนิพพานอันเป็นเป้าหมายสูงสุดของผู้ปฏิบัติธรรมทุกรายล้วนต้องเกิดจากภาคปฏิบัติหรือเกิดจากจิตภาวนาเท่านั้นฉะนั้นหลวงปู่มั่นท่านจึงเมตตาสั่งสอนให้หลวงปู่ฟั่นตลอดบรรดาพระศิษย์ทั้งหลายที่เข้ารับการศึกษาอบรมจากท่านให้เน้นภาคปฏิบัติคือให้ลงมือปฏิบัติภาวนากันอย่างจริงจังหรือที่ท่านเรียกว่าเรียนหนังสือใหญ่นั่นเองหลังจากหลวงปู่มั่นกล่าวชมเชยหลวงปู่ฟั่นกับสามเณรพรหมจบลงท่านก็เอ่ยปากถามความตั้งใจของลูกศิษย์ที่มีมาแต่เดิมว่าท่านฟั่นคิดจะไปเรียนปฐมกับปฐมมูลและมูลกัจจายันตามที่ตั้งใจไว้จริงๆหรือครับก้าวกับผมมีเจตนาไว้เช่นนั้นจริงหลวงปู่ฟั่นตอบท่านพระอาจารย์มั่นถึงความตั้งใจตั้งแต่แรกยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนเลยเพียงแต่รอโอกาสที่เหมาะสมเท่านั้นอยู่ๆท่านพระอาจารย์มั่นก็เอ่ยปากขึ้นเสียเองเหมือนกับเปิดโอกาสให้ศิษย์อย่างกับรู้ใจท่านจึงตื่นเต้นดีใจมากที่ความใฝ่ฝันอยากเรียนหนังสือจะเป็นความจริงขึ้นมาหลวงปู่มั่นเห็นความตั้งใจจริงของศิษย์เช่นนั้นจึงพูดขึ้นว่าท่านฟั่นไม่ต้องไปเรียนถึงเมืองอุบลหรอกอยู่กับผมที่นี่ก่อนแล้วกันผมจะสอนหนังสือใหญ่ให้หมดไส้หมดพุงเลยทีเดียวหากไม่จูใจค่อยไปเรียนต่อที่หลังก็ได้เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นว่าเช่นนั้นหลวงปู่ฟั่นก็จำต้องรับคำด้วยกิริยาอันสงบไม่ได้รู้สึกดีใจหรือเสียใจอย่างใดเลยอาจารย์พิจารณาเห็นอย่างไรท่านก็เชื่ออย่างนั้นหลวงปู่มั่นได้เอ่ยปากต่อไปว่าส่วนสามเณรพรหมเธอจะไปเรียนที่อุบลก็ได้ตามใจสมัครด้วยเหตุนี้สามเณรพรหมจึงได้แยกกันกับหลวงปู่ฟั่นเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นปลายปีพ.ศ. 2464สามเณรพรหมลงไปเมืองอุบลโดยติดตามท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาขโมส่วนหลวงปู่ฟั่นก็อยู่เรียนหนังสือใหญ่กับหลวงปู่มั่นณที่นั่นในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่หลวงปู่ฟั่นท่านได้รับการอบรมชี้แนะอย่างใกล้ชิดจากหลวงปู่มั่นภูริตัตโตอีกวาระหนึ่งนอกจากท่านได้อยู่ปฏิบัติใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์แล้วบางครั้งบางช่วงท่านก็ได้ออกบำเพ็ญภาวนาไปโดยลำพังเมื่อเกิดข้อสงสัยในข้ออัดข้อธรรมอันใดก็กลับเข้ามากราบเรียนถามท่านพระอาจารย์มั่นตามโอกาสที่เหมาะสมหนังสือใหญ่หลวงปู่มั่นหมายถึงพระไตรปิฎกในนั่นเองโดยหลวงปู่ฟั่นเทศไว้ในนี้ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์คนทั้งหลายอ่านพระไตรปิฎกในปิฎกทั้ง3และตู้พระไตรปิฎกนี่อยู่ที่ไหนเล่า
ตู้พระไตรปิฎกนี่เราเรียนเข้ามาภายในอย่าไปเรียนภายนอกเหตุชั้นใดจึงว่าเช่นนั้นล่ะปิฎกนั้นคืออะไรมันอยู่ที่ไหนล่ะฟังแล้วคือเหมือนอยู่ไกลคัมภีร์ทั้งหลายเราเป็นผู้ทำเราเป็นผู้เขียนเราเป็นผู้อ่านสิ่งเหล่านั้นล่ะท่านว่าสุตตปิฎกวินัยปิฎกปรมัตถปิฎกปิฎกทั้งสามเรียกตู้พระไตรปิฎกนี่อยู่ที่ไหนเล่าตู้พระไตรปิฎกถ้าดูแล้วอยู่ที่ไหนเล่าสุตตปิฎกก็ได้แก่ลมหายใจเข้าไปดูสินี่แหละธรรมคือลมหายใจเข้าไปวินัยปิฎกก็ได้แก่ลมหายใจออกมาปรมัตถปิฎกได้แก่ผู้รู้ทางในรักษาชีวิตตินทรีย์คงอยู่ไม่แตกทำลายนี่รวมเป็นตู้พระไตรปิฎกดูสิลมหายใจอยู่ที่ไหนเล่าความรู้เราอยู่ที่ไหนเล่ารู้ว่าสุขก็ดีรู้ว่าทุกข์ก็ดีนี่แหละมาเปิดคัมภีร์ตรงนี้ถ้าเราไม่เปิดคัมภีร์ตรงนี้แล้วเราไม่รู้จักจะพ้นจากทุกข์ได้ถ้าเราน้อมเข้าภายในแล้วมันจะรู้จักได้อุบายธรรมจากหมาแทะกระดูกในปีพุทธศักราช 2465 หลวงปู่ฟั่นอาจารโรท่านได้อยู่ปฏิบัติธรรมเรียนหนังสือใหญ่กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่เสนาสนะป่าบ้านนาสีดาตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเป็นเวลานานพอสมควรโดยในช่วงนี้หลวงปู่ฟั่นท่านได้ออกบำเพ็ญภาวนาโดยลำพังท่านยึดตามที่หลวงปู่มั่นสั่งสอนให้อุบายท่านไปผู้เดียวนั่นแหละจะได้กำลังจิตนัดเมื่อมีขัดข้องหรือมีข้อสงสัยในข้ออัดข้อธรรมอันใดก็กลับเข้ามากราบเรียนถามหลวงปู่มั่นท่านก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่มั่นโปรดธรรมานุเคราะห์ชี้แนะแก้ไขทุกครั้งไปพอท่านได้อุบายธรรมที่มั่นใจในการออกไปปฏิบัติท่านก็ออกบำเพ็ญภาวนาตามลำพังอีกต่อมาหลวงปู่ฟั่นท่านได้กราบลาหลวงปู่มั่นออกเดินธุดงค์ไปทางอำเภอวาริจภูมิจังหวัดสกลนครแต่เพียงลำพังผู้เดียวเมื่อท่านไปถึงเสนาสนะป่าบ้านหนองแสงตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่เสาสร้างขึ้นมาท่านก็เกิดป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่อาการค่อนข้างหนักมากเป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญภาวนาเป็นอย่างยิ่งนอกจากจะต้องทุกข์ทรมานทางด้านร่างกายแล้วทางด้านจิตใจก็ท้อแท้มีความร้อนรนกระวนกระวายทำให้ใจฟุ้งซ่านไม่สามารถจะประกอบความเพียรได้ท่านเกิดความคิดท้อถอยหมดกำลังใจอุบายความภาคเพียรรวมทั้งสติปัญญาที่เคยนำมาใช้ได้ผลคราวนี้กลับใช้ไม่ได้เสียแล้วดูจะตีบตันอั้นตู้ไปหมดหลวงปู่ฟั่นท่านเล่าว่าอุบายแก้ไขที่เคยกำหนดรู้ได้ก็หลงลืมหมดไม่ผิดอะไรกับการเดินป่าพบผอนไม้ใหญ่ขวางกั้นจะข้ามไปมันก็สูงขึ้นจะลอดมันก็สุดต่ำลงติดดินจะไปขวานไปซ้ายขอนไม้มันก็เคลื่อนเข้ากลางกั้นไว้ทุกครั้งท่านตกอยู่ในสภาพหมดหวังท้อแท้หาทางออกไม่ได้เป็นเช่นนี้อยู่3 วัน 3 คืนก็ยังเอาชนะอุปสรรคไม่สำเร็จยิ่งร่างกายอ่อนเพลียเสียกำลังมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้จิตใจฟุ้งซ่านคิดมากยิ่งขึ้นพอเช้าวันที่4ท่านออกบิณฑบาตกลับมาฉันได้เล็กน้อยในที่สุดท่านก็ตัดสินใจออกเดินธุดงค์ต่อไปจัดแจงเก็บบริขารบรรจุลงในบาตรบ่าข้างหนึ่งสะพายบาตรบ่าข้างหนึ่งแบกกรดมือถือการน้ำออกเดินธุดงค์เพื่อเปลี่ยนสถานที่ต่อไปทั้งที่อาการไข้ยังไม่ทุเลาเหตุการณ์ช่วงนั้นเป็นปีพุทธศักราช 2462 สภาพภูมิประเทศแถบนั้นยังเป็นป่ารกทึบห่างไกลผู้คนไม่มีหมอไม่มียาที่จะรักษาอาการป่วยไข้ได้ยิ่งชีวิตของพระธุดงค์กรรมฐานด้วยแล้วเมื่อท่านเจ็บไข้ได้ป่วยท่านต้องทนทุกข์ทรมานสักเพียงใดหลวงปู่ฟั่นท่านก็ได้รับทุกข์ทรมานเช่นนั้นมาแต่การที่ท่านได้อยู่รวมในสำนักของหลวงปู่มั่นท่านได้เห็นปฏิปทาที่หลวงปู่มั่นพาดำเนินมาเวลาองค์ท่านเองป่วยไข้หรือมีพระเนียนป่วยไข้ท่านและพระเนียนจะใช้ธรรมโอสถรักษาไข้และรักษาใจให้เข้มแข็งจนกล่าวได้ว่าธรรมโอสถนี้นอกจากพระธุดงค์กรรมฐานแล้วไม่มีใครนำไปใช้ได้ง่ายๆดังที่องค์หลวงตาพระมหาบัวเทศไว้ดังนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าธรรมโอสถ
ธรรมโอสถเป็นยังไงนี่พระพุทธเจ้าท่านทรงทำมาแล้วจนประกาศออกเป็นศาสนธรรมให้เราทั้งหลายได้ทราบทั่วกันตลอดมาว่าสักกัตวาธรรมรัตนังโอสโถอุตมังวะรังปริลาหุปปะสัมมนังธรรมัตเตเชนะ2 ทินานั่นท่านบอกว่าธรรมโอสถนี้เป็นยาระงับดับโรคภัยได้เป็นอย่างดีนอกจากนั้นยังดับกิเลสอีกไม่ใช่ดับแต่เพียงโรคภัยคนใจไม่วุ่นวายใจมีอัตมีธรรมนี้ถึงโรคจะเกิดขึ้นภายในร่างกายก็ไม่ค่อยเป็นทุกข์มากนักนี่สำคัญมีช่วงหนึ่งขณะที่หลวงปู่ฟั่นกำลังเดินอยู่ได้เหลือบไปเห็นหมากำลังแทะกระดูกวายตายด้วยโรคระบาดอยู่ในป่านอกหมู่บ้านท่านจึงยกเอาเรื่องนี้มาเป็นอุบายพิจารณากับตัวท่านเองโดยหลวงปู่สุวัตสุวโจบันทึกไว้ดังนี้ขณะกำลังเดินอยู่นั้นท่านได้มองไปเห็นหมาแทะกระดูกควายตายด้วยโรคระบาดอยู่พอท่านเดินเข้าไปใกล้มันก็วิ่งหนีพอท่านออกไปยืนดูอยู่แต่ไกลมันก็กลับเข้ามาแทะอีกท่านได้ยืนพิจารณายกเอาเรื่องหมาหวงกระดูกควายตายด้วยโรคระบาดมาพิจารณ์ตนเองว่าเรานี้ก็มาหลงยึดถือหวงแหนท่อนกระดูกในตนเองนี่ยิ่งกว่าหมาที่มันแทะกระดูกควายตายนี่เป็นไหนเสียอีกหมาที่มันแทะกระดูกมันยังได้กลืนน้ำลายของมันที่ได้ผสมกับรสกลิ่นของกระดูกอยู่บ้างพอให้เกิดความชื่นใจเราได้อะไรบ้างจากโครงกระดูกที่เราหวงแหนแบกหามอยู่ตลอดเวลานี่ชาตินี่ชรานี่พยาธินี่มรณะเห็นไหมสิ่งเหล่านี้มีมาจากไหนอาศัยอะไรเป็นที่เกิดไม่ใช่มันมาจากโครงกระดูกและมันอาศัยเกิดอยู่ที่โครงกระดูกนี้เองมิใช่หรือใจเราที่ได้รับทุกโทมนัสฟุ้งซ่านไม่เป็นอันอยู่อันกินอันหลับนอนที่เรากำลังได้รับอยู่ในเวลานี้มันมาจากไหนเล่าไม่ใช่มาจากชราพยาธิมรณะที่มีอยู่เต็มทั่วไปในโครงกระดูกของร่างกายอันนี้ดอกหรือหมามันหลงหวงกระดูกซากควายตายห่ามันยังวางปล่อยทิ้งวิ่งหนีได้แต่เรานี่หนายังโง่กว่าหมาเสียอีกหลงรักหลงห่วงแหนหลงนอนกอดนอนชมงมอยู่ตลอดเวลานอกจากทุกข์แล้วเราไม่เห็นว่าเราได้อะไรจากการแบกโครงร่างอันเป็นภาระอันหนักนี้เลยอย่างไรเราจึงจำต้องรีบเร่งประกอบความเพียรอย่างนัดต่อสู้หัวเด็ดตีนขาดไม่ถอยหนีท่านได้ทำความเพียรค้นคว้าพิจารณาอยู่ไม่นานจิตรวมสงบลงอย่างแน่นหนาจากนั้นมาอาการป่วยด้วยไข้หวัดก็หายร่างกายกลับปกติการป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ของพระอาจารย์ฟั่นในคราวครั้งนั้นทำให้ท่านได้รับผลประจักษ์เป็นกำลังใจอย่างน่าอัศจรรย์ท่านได้บำบัดทุกขเวทนาอันกล้าแข็งด้วยธรรมโอสถมีสติวิริยะธรรมวิจยะมาเป็นองค์ประกอบเพ่งภาวนาบำเพ็ญความเพียรและอุบายที่ได้ไปเห็นหมาแทะกระดูกควายตายด้วยโรคระบาดมาเป็นเครื่องเตือนสติอบรมจิตจึงได้ความสลดสังเวชเบื่อหน่ายคลายความลุ่มหลงปลงอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตมีกำลังกล้าโดยปัญญาอันแหลมคมสามารถตัดสิ่งก่อกวนกีดกันลงอย่างราบคาบได้มองเห็นฝั่งทางดิ่งตรงไปอย่างถูกต้องสิ้นสงสัยเปรียบเทียบกับชีวิตคฤหัสถ์ในระหว่างที่หลวงปู่ฟั่นออกเดินธุดงค์ในขณะเจ็บป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ท่านไปพบหมากำลังแทะกระดูกควายตายนั้นท่านมีอายุราว23ปีและอายุพรรษาในมหานิกายได้เพียง4พรรษาเท่านั้นถือว่าท่านยังอยู่ในวัยหนุ่มมากจิตใจย่นดิ้นรนกวัดแกว่งอย่างอะไรกับการกลับไปใช้ชีวิตคฤหัสถ์อยู่ในบางช่วงบางขณะเหมือนกันทำให้การตัดใจออกบวชตลอดชีวิตเพื่อแสวงหาโมกขธรรมยังไม่มั่นคงเด็ดขาดท่านเล่าถึงการพิจารณาในครั้งนั้นว่าท่านเกิดธรรมสังเวชบังเกิดความสลดขึ้นในใจเป็นอย่างมากจึงถามตนเองว่าขณะนี้เธอเป็นคฤหัสถ์หรือเป็นพระกรรมฐานถ้ายังเป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกับหมาที่แทะกระดูกอยู่นี่แหละกระดูกมันมีเนื้อหนังอยู่เมื่อไหร่อย่างมากก็กลืนลงคอไปได้แค่น้ำลายของมันเองเท่านั้นแต่นี่เธอเป็นพระกรรมฐานเท่าที่เธอภาวนาไม่สำเร็จมาถึง3 คืนก็เพราะเธอคิดสร้างโลกสร้างภพสร้างชาติสร้างวัฏสงสารไม่มีสิ้นสุดแห่งความคิดอยากมีบ้านมีเรือนมีไร่มีนามีวัวมีควายอยากมีเมียมีลูกมีหลานจะไปสร้างคุณงามความดีในที่ใดก็ไม่ได้เพราะเป็นห่วงสมบัติและห่วงลูกห่วงเมียเหมือนกับหมาที่กำลังหลงกำลังห่วงกระดูกที่มันกำลังแทะอยู่นี่เองต่อจากนั้นหลวงปู่ฟั่นท่านก็ได้กล่าวภาษิตบทหนึ่งความว่าตัณหารักเมียเปรียบเหมือนเชือกผูกคอตัณหารักลูกรักหลานเปรียบเหมือนปอผูกศอกตัณหารักวัตถุเข้าของต่างๆเปรียบเหมือนปลอกผูกตีน
สมบัติพัสถานต่างๆ ที่สร้างสมไว้ เมื่อตายลงไม่เห็นมีใครหาผามเอาไปได้เลยสักคนเดียว มีแต่คุณงามความดีกับความชั่วเท่านั้นที่ติดตัวไป ถ้าเธอเป็นพระกรรมฐานไม่ควรคิดสร้างโลกวัฏฏะสงสารเช่นนั้น ควรตั้งใจภาวนา ให้รู้เห็นในอรรถธรรม สิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งสิ้น เมื่อท่านใช้ปัญญาพิจารณาได้เช่นนี้แล้ว และด้วยอำนาจวาสนาบารมีธรรมที่ท่านได้บำเพ็ญมาดีแล้ว เป็นปัจจัยเครื่องหนุนนำจึงทำให้ท่านตัดสินใจบวชไม่สึก โดยในปีพศ 2465 พอถึงช่วงใกล้เข้าพรรษา หลวงปู่มั่น ท่านก็ได้พาพระเนนเดินธุดงค์มาทางอำเภอวาริชภูมิ และท่านได้มาจำพรรษาที่ป่าริมหนองน้ำบาก ใกล้บ้านหนองลาด ตำบลหนองลาด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ต่อมาเป็นวัดชื่อว่าวัดป่าหนองบาก ต่อมาวัดได้ย้ายออกไป 2 กิโลเมตร และเปลี่ยนชื่อเป็น วัดป่าราชสามัคคี ส่วนบริเวณวัดเดิมกลายเป็นโรงเรียนบ้านหนองลาดวิทยาคาร ส่วนหลวงปู่ฟั่นในขณะนั้นท่านยังเป็นพระภิกษุหนุ่มในสังกัดมหานิกาย เมื่อใกล้เข้าพรรษาสันนิษฐานว่าท่านจำพรรษาวัดในละแวกนั้นสำหรับท่านพระอาจารย์กูกับสามเณรกว่าญาติสนิทของท่านได้ติดตามรับใช้และอยู่จำพรรษากับหลวงปู่มั่นอัศจรรย์ญาณอย่างรู้ของหลวงปู่มั่น หลวงปู่ฟั่นอาจารโรหลังจากอาพาธที่เนื่องจากไข้หวัดใหญ่หายกลับมาเป็นปกติแล้วและท่านตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะบวชไม่สึก ท่านต้องการเป็นพระธุดงค์กรรมฐานที่มุ่งแสวงหาโมกขธรรม มุ่งปฏิบัติธรรมอย่างมอบกายถวายชีวิตแล้ว เมื่อออกพรรษาปีพศ 2465 ต่อเนื่องปีพศ 2466 หลวงปู่ฟั่นท่านก็เที่ยวธุดงค์ตามลำพังองค์เดียว ท่านยังทำตามที่หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สั่งสอนไว้ทุกประการคำสั่งสอนของหลวงปู่มั่นที่เน้นให้ท่านไปผู้เดียว ไปผู้เดียวนั่นแหละจะได้กำลังจิต ยังคงกึกก้องในจิตของหลวงปู่ฟั่น เมื่อท่านภาวนาติดขัดหรือมีปัญหาธรรม ก็เข้ากราบเรียนถามหลวงปู่มั่นเหมือนเช่นทุกครั้ง และท่านเป็นพระยอดกตัญญู ท่านระลึกถึงพระคุณของหลวงปู่มั่นตลอดเวลา ซึ่งในขณะนั้นหลวงปู่มั่นท่านพำนักอยู่ที่วัดมหาชัย ตำบลหนองบัว อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันเป็นจังหวัดหนองบัวลำพู ท่านจึงได้ออกเดินธุดงค์ เมื่อไปถึงวัดมหาชัยพอหลวงปู่ฟั่นกราบหลวงปู่มั่นเสร็จ ท่านก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจอีกครั้งหนึ่ง เช่นเดียวกันกับเมื่อตอนท่านเดินธุดงค์กลับจากฝั่งลาวคราวที่แล้ว โดยหลวงปู่มั่นท่านก็พูดยิ้มในลักษณะขบขันและกล่าวชมโอบายของท่านอีกครั้งหนึ่งว่า ท่านฟั่นครั้งก่อนได้ยินเสือร้องจิตใจถึงสงบ มาครั้งนี้ได้หมาแทะกระดูกเป็นอาชาญเข้าไปอีกแล้ว จึงมีสติรอบรู้ในอัตในธรรม ท่านฟั่นถือเอาหมาแทะกระดูกเป็นอุบายอันแยบคายสำหรับเปลี่ยนจิตใจให้สงบ จนสามารถทำให้เห็นแจ้งในธรรมนั้นได้ถูกต้อง ชื่อว่าเป็นสิทธิ์ของพระพุทธองค์โดยแท้ การเห็นอะไรแล้วน้อมนำเข้ามาพิจารณาภายในจิตใจเช่นนี้ เป็นการกระทำที่ชอบแล้ว โดยหลวงปู่สุวัตสุวโจเทศไว้ดังนี้ นี่การปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นตอนที่เราไม่ลืมมีสตินี้ เราก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ให้มันทันต่อเหตุการณ์ ได้ทันต่อเหตุการณ์สามารถช่วยตัวเองได้ตลอดไป อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติจึงชอบพิจารณา เหมือนกับหลวงปู่ฟั่นก็ดีหลวงปู่มั่นก็ดี ที่อาตมาอยู่ใกล้ชิดท่านเห็นอะไรพิจารณามาเป็นธรรมหมดนะ ไม่ว่าเดินไปไหนเห็นอะไร ท่านพลิกแพลงพิจารณาทำงานภายในของท่านอยู่นั่นน่ะ ว่าเป็นธรรมเครื่องรู้เครื่องเห็น เป็นความจริงไปหมด เป็นเครื่องประกอบจิตใจให้มั่นคงให้ฉลาดในการเห็น ไม่ให้เกิดความมัวเมา ไม่ให้เกิดความหลงในสิ่งนั้นๆ ให้รู้ความจริงสิ่งที่ควรสลดสังเวชก็สลดสังเวชสิ่งที่ควรผ่องใสมงแผ้วในใจ ก็ผ่องใสในใจ หลวงปู่ฟั่นท่านทั้งแปลกใจและอัศจรรย์ใจกับความรู้ภายในของหลวงปู่มั่นที่สามารถรู้ใจและล่วงรู้เหตุการณ์ความเป็นไปของพระสิทธิ์ได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเพียงไรก็ตามถ้าองค์ท่านอยากจะรู้ก็ต้องรู้โดยไม่สามารถปิดบังยันอย่างรู้ของท่านได้อีกทั้งคำกล่าวชมของหลวงปู่มั่นในครั้งนี้เป็นครั้งที่2ทำให้หลวงปู่ฟั่นท่านยิ่งเกิดความปิติยินดีและยิ่งเกิดกำลังใจมากขึ้นเป็นทวีคูณซึ่งหลวงปู่เจี๊ยจุนโธพระศิษย์หลวงปู่มั่นท่านเล่าว่าเพราะตามปกติแล้วท่านพระอาจารย์มั่นจะไม่ชื่นชมใครง่าย
คำกล่าวชมจากใจจริงของหลวงปู่มั่นผู้เป็นครูบาอาจารย์แม้ท่านกล่าวด้วยถ้อยคำเพียงประโยคสั้นๆแต่แฝงไว้ด้วยคุณค่าและประโยชน์อันมหาศาลเพราะทำให้หลวงปู่ฟั่นผู้เป็นศิษย์ยิ่งมั่นใจในอุบายภาวนาที่ท่านเคยใช้พิจารณามาแล้วและที่สำคัญเป็นพลังใจหนุนนำให้ท่านยิ่งเร่งประกอบทำความภาคเพียรมากยิ่งขึ้นไปอีกทั้งนี้ก็เพื่อพระนิพพานความหลุดพ้นจากทุกข์ตามที่ท่านได้ตั้งความปรารถนาเอาไว้เที่ยวธุดงค์ตามลำพังพบเพื่อนสหธรรมิกะโดยในปีพศ 2466 นี่เอง ท่านพระอาจารย์กู่ธรรมทินโนซึ่งได้ติดตามและจำพรรษาร่วมกับหลวงปู่มั่นมาแล้ว2 ปีท่านได้ยติเป็นธรรมยุทธ์ก่อนหลวงปู่ฟั่นและในปีนี้ท่านก็ได้อยู่จำพรรษาร่วมกับหลวงปู่มั่นอีกที่วัดมหาชัยตำบลหนองบัวอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีสำหรับหลวงปู่ฟั่นท่านยังคงเที่ยวธุดงค์ตามลำพังองค์เดียวและจำพรรษาวัดในละแวกนั้นพอออกพรรษาหลวงปู่ฟั่นท่านได้ออกเดินธุดงค์มาติดตามหลวงปู่ม่านมาที่เสนาสนะป่าบานค้อวัดสารวารีอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีและที่นี้ท่านได้พบกับหลวงปู่เสากันตสีโลด้วยนอกจากนี้ท่านยังได้พบสหธรรมิกะองค์สำคัญคือหลวงปู่อ่อนญาณสิริเป็นครั้งแรกและในการต่อมาท่านทั้งสองเป็นคู่สหธรรมิกะที่รักใคร่สนิทสนมกันมากตั้งแต่สมัยเป็นพระภิกษุหนุ่มได้ออกเที่ยวธุดงค์การเป็นประจำจนเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ก็เดินทางไปมาหาสู่กราบคารวะเยี่ยมเยียนธรรมสากัจฉากันเป็นประจำหลวงปู่อ่อนท่านมีอายุอ่อนกว่าหลวงปู่ฟั่นประมาณ3 ปีโดยท่านเกิดเมื่อวันอังคารเดือน 7 ปีพศ 2445 ปีขานส่วนหลวงปู่ฟั่นท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม พศ 2442 ปีกุลแต่หลวงปู่อ่อนท่านมีอายุพรรษามากกว่าหลวงปู่ฟั่นท่านได้รับญัตติเป็นธรรมยุทธ์ก่อนแค่4 เดือนเศษโดยท่านญัตติเมื่อวันที่ 24 มกราคม พศ 2467 ส่วนหลวงปู่ฟั่นท่านยัตติเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พศ 2468 สมัยก่อนถือวันที่ 1 เมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่ณเสนาสนะป่าบ้านค้อหลวงปู่ฟั่นท่านได้มีโอกาสพบกับพระศิษย์รุ่นแรกๆของหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นซึ่งได้ติดตามมาขอศึกษาอบรมธรรมปฏิบัติกับท่านพระอาจารย์ใหญ่ทั้งสองอยู่หลายองค์เช่นหลวงปู่แหวนสุจิโนหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมเป็นต้นซึ่งขณะนั้นต่างก็ยังเป็นพระในฝ่ายมหานิกายในปีพศ 2427 นั้นท่านพระอาจารย์มั่นท่านก็ได้พาพระเนนมาอยู่จำพรรษาที่เสนาสนะป่าบ้านค้ออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเพราะในการออกบวชปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้นแล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีครูบาอาจารย์คอยสั่งสอนชี้แนะจึงสันนิษฐานได้ว่าหลวงปู่ฟั่นท่านก็ได้ติดตามมาขอศึกษาปฏิบัติธรรมและอยู่จำพรรษาวัดในละแวกนั้นสำหรับสถานที่เที่ยวธุดงค์ในแถบอำเภอบ้านผือและในอำเภอใกล้เคียงเช่นอำเภอน้ำโสมอำเภอนายูงอำเภอท่าบอมีมากมายหลายแห่งเช่นพระพุทธบาทบัวบกภูย่าอูถ้ำพระบริเวณน้ำตกตาดโตนหรือน้ำตกยูงทองเป็นต้นสถานที่เหล่านี้ในอดีตล้วนมีสภาพเป็นป่าเป็นเขามีถ้ำเงื้อมผาพรานหินมีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นปกคลุมหนาแน่นเป็นดงป่าใหญ่จึงอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสัตว์ป่าสัตว์ร้ายนานาชนิดเข้ามาอยู่อาศัยสถานที่เหล่านี้ก็แสนที่จะเปล่าเปลี่ยวธุรกันดารมากห่างไกลบ้านเรือนและไม่มีผู้คนสัญจรไปมาจึงวิเวกเงียบสงบสงัดสัปปายะมากการโคจรบิณฑบาตก็อาศัยชาวบ้านที่เข้ามาทำไร่เพียงไม่กี่หลังคาเรือนพออาศัยบิณฑบาตได้อาหารมายังชีพเพื่อการปฏิบัติธรรมสถานที่เช่นนี้เป็นที่ออกเที่ยวรุกขมูลตามพระพุทธโอวาทได้เป็นอย่างดีจึงเป็นที่ปรารถนาของพระโยคาวจรเจ้าสาวกพระตถาคตผู้แสวงหามูกธรรมเพื่อความหลุดพ้นอย่างแท้จริงเพราะเหมาะกับการฝึกฝนอบรมทรมานจิตใจได้เป็นอย่างดีถือเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมชั้นเอกและถือเป็นมหาวิทยาลัยป่าในทางพระพุทธศาสนาซึ่งหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นพระปรมาจารย์ใหญ่ทั้งสองได้ไปเที่ยวบุกเบิกธุดงค์ปฏิบัติธรรมมาหมดแล้วและได้แนะนำให้บรรดาพระศิษย์ให้แยกย้ายกันออกเที่ยวธุดงค์บำเพ็ญเพียรในสถานที่เช่นนั้นหลวงปู่ฟั่นในขณะที่ท่านออกธุดงค์ติดตามและศึกษาอบรมกับหลวงปู่มั่นท่านยอมได้รับคำแนะนำถึงสถานที่เหล่านี้เป็นอย่างดีและท่านได้ออกเที่ยวธุดงค์ตามรอยธรรมของหลวงปู่มั่น
โดยยอมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในสถานที่เปล่าเปลี่ยวธุรกันดารตามลำพังเพียงองค์เดียวท่านสมกับเป็นพระธุดงค์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นที่ออกธุดงค์อย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญตั้งแต่เป็นพระภิกษุหนุ่มๆพรรษาน้อยๆสมกับท่านเป็นนักรบธรรมเด่นตายอย่างแท้จริงทั้งนี้ก็เพื่อฝึกจิตทรมานใจและฝึกสมาธิธรรมให้ชำนาญแก่กล้าแล้วจึงออกพิจารณาทางด้านปัญญาอันเป็นการดำเนินตามหลักสมถวิปัสสนากรรมฐานที่หลวงปู่มั่นเมตตานำมาสั่งสอนเพื่อรองรับธรรมในขั้นสูงต่อไปด้วยหลวงปู่ฟั่นท่านเป็นพระในฝ่ายมหานิกายอยู่นานถึง6 พรรษาตั้งแต่อุปสมบทในปีพ.ศ. 2462 ถึง 2467 ท่านเป็นพระมหานิกายที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยถือธุดงควัตรรักษาข้อวัดปฏิบัติและปฏิบัติภาวนาด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิตามแนวปฏิปทาของท่านพระอาจารย์มั่นซึ่งเป็นพระในฝ่ายธรรมยุทธ์โดยท่านได้ออกเที่ยวธุดงค์กรรมฐานตั้งแต่พรรษาแรกๆต่อมาเมื่อท่านได้อยู่ศึกษาอบรมและได้รับความเมตตาธรรมานุเคราะห์จากท่านพระอาจารย์มั่นซึ่งคอยสั่งสอนคอยชี้ทางดำเนินเพื่อมรรคผลนิพพานอยู่เสมอๆเป็นเวลานานติดต่อกันถึง5 ปีท่านเกิดความซาบซึ้งใจในพระคุณอันไม่มีประมาณของท่านพระอาจารย์มั่นจนเกิดความเคารพเลื่อมใสศรัทธาในองค์ท่านอย่างยอมมอบกายถวายชีวิตแต่ด้วยมีนิกายที่แตกต่างกันและด้วยความมุ่งมา่ปรารถนาในมรรคผลนิพพานท่านจึงตั้งใจยติเป็นธรรมยุทธ์ตัดสินใจยติเป็นธรรมยุทธ์หลวงปู่ฟั่นท่านได้คิดรำพึงระลึกถึงท่านพระอาจารย์มั่นว่าเราควรจะอยู่ใกล้ชิดเป็นลูกศิษย์ติดตามฝึกหัดปฏิบัติท่านไปอย่าได้ออกห่างแต่เรายังเป็นพระนานาสังวาสไม่อาจร่วมสังฆกรรมทำสังฆกิจใกล้ชิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ถ้าท่านพระอาจารย์มั่นท่านมีเมตตาอนุเคราะห์เราเอามาเข้ายติเป็นพระในคณะธรรมยุติกนิกายแล้วเราก็จะได้มีสังวาสเสมอเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับท่านและคณะของท่านเราก็จะได้อยู่ใกล้ชิดออกธุดงค์ติดตามไปกับท่านด้วยดังนั้นในปีพ.ศ. 2468 ก่อนเข้าพรรษาเมื่อหลวงปู่ฟั่นคิดตกลงปลงใจอย่างแน่วแน่แล้วท่านก็จัดแจงเก็บบริขารเข้าในบาตรผูกบาตรยกขึ้นสะพายบ่าข้างหนึ่งแบกกรดมือข้างหนึ่งหิ้วกาน้ำออกเดินธุดงค์มุ่งหน้าไปหาท่านพระอาจารย์มั่นทันทีซึ่งขณะนั้นท่านพระอาจารย์มั่นพำนักอยู่ที่วัดมหาชัยอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีเมื่อได้โอกาสจังหวะเหมาะท่านจึงเข้าไปกราบเรียนถึงความประสงค์ที่จะขอยติเป็นพระในฝ่ายธรรมยุทธ์ตามที่ท่านได้ตั้งใจไว้ท่านพระอาจารย์มั่นท่านทราบจิตใจเคารพเลื่อมใสศรัทธาของหลวงปู่ฟั่นเป็นอย่างดีแล้วท่านเห็นความตั้งใจในการออกบวชเพื่อความหลุดพ้นและความตั้งใจบำเพ็ญภาวนาของหลวงปู่ฟั่นมาโดยตลอดท่านจึงตกลงรับทันทีซึ่งตามปฏิปทาของท่านพระอาจารย์เสาท่านพระอาจารย์มั่นเคร่งครัดในเรื่องนี้มากเพราะการฝึกหัดดัดนิสัยละนิสัยของเก่าของเดิมนั้นมันเป็นของยากมากจึงไม่ยติให้ใครง่ายๆท่านต้องให้มาฝึกหัดอยู่ 3-4 ปีจึงจะทำการยติให้ในระหว่างนี้มีเหตุการณ์สำคัญของวงพระธุดงค์กรรมฐานคือมีงานผูกพัตตสีมาพระอุโบสถวัดโพธิสมพรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีโดยกำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ 6-9 มีนาคมพุทธศักราช 2467 โดยมีพระศาสนโสพลเจริญญาณวโรเจ้าคณะรองคณะธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทาวาสกรุงเทพมหานครเป็นประธานในการผูกพัตตสีมาและมีท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโทพระเทพเมธีเอือนติดโสเจ้าคณะมณฑลอุบลราชธานีมหาจูมพันธุโลเจ้าอาวาสวัดโพธิสมพรพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์52 รูปร่วมในพิธีอยู่ด้วยซึ่งงานนี้ท่านพระอาจารย์เสากับท่านพระอาจารย์มั่นท่านทั้งสองก็รับอาราธนานิมนต์ไปร่วมงานดังกล่าวพระอุโบสถวัดโพธิสมพรนับเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของวงพระธุดงค์กรรมฐานเพ
เพราะต่อมาเป็นสถานที่ซึ่งครูบาอาจารย์เพชรน้ำหนึ่งหลายองค์ ได้แก่ หลวงปู่อ่อนยานสิริ หลวงปู่หลุยจันทสาโร หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่พรหมจิรปุญโย หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน ได้มาบรรพชาอุปสมบท หรือได้มายติเป็นพระธรรมยุทธที่พระอุโบสถหลังนี้ โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์สาเหตุประการสำคัญที่หลวงปู่ฟั่นยติเป็นธรรมยุทธครูบาอาจารย์เทศไว้ดังนี้ หลวงปู่ฟั่นท่านเป็นมหานิกาย แล้วหลวงปู่ดูลไปเทศเอาหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ขาวต่างๆจากมหานิกายมายติธรรมยุทธฉะนั้นตอนที่ท่านเป็นมหานิกายท่านเข้าไปอุปถากหลวงปู่มั่นท่านฟังเทศหลวงปู่ดูลฟังเทศหลวงปู่ดูลเสร็จแล้วตอนนั้นเป็นมหานิกายอยู่ก็ไปอยู่กับหลวงปู่มั่นไปอยู่กับหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นท่านเทศนาว่าการมาโอ้โหมันซาบซึ้งมันมีบุญคุณเพราะเป็นมหานิกายอยู่เป็นวัดบ้านอยู่ก็อยู่โดยธรรมชาติของพระแต่พอฟังเทศหลวงปู่มั่นโอ้ยมันซาบซึ้งเพราะมันเห็นช่องทางในการปฏิบัติเห็นช่องทางได้มรรคได้ผลเห็นช่องทางจะชำระกิเลสเห็นช่องทางที่เป็นประโยชน์หมดเลยอุ๊ยได้ประโยชน์จากหลวงปู่มั่นมหาศาลเลยท่านไปอยู่กับหลวงปู่มั่นนะท่านศึกษามาท่านบวชมาแล้วท่านประพฤติปฏิบัติของท่านกิตติศัพท์กิตติคุณของหลวงปู่มั่นท่านมีชื่อเสียงมากก็ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านท่านอบรมสั่งสอนเห็นไหมโอ้ได้คุณธรรมอะไรคนที่มีศักยภาพเวลาเราทำสิ่งใดไปหัวใจของเรามันมีประสบการณ์ของมันเห็นไหมเรานั่งสมาธิเราก็เคยเห็นเคยรู้ของเราว่ามันจะเป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธิเวลามันเกิดปัญญาขึ้นมาเกิดความคิดขึ้นมาเราก็คิดว่านั่นเป็นปัญญาเกิดความคิดเกิดความเห็นเกิดจินตนาการต่างๆแล้วใครจะแก้ให้เราล่ะหลวงปู่มั่นท่านแก้ได้หมดล่ะเพราะถ้าแก้ได้มันก็มาสะท้อนใจคนที่มีธรรมในใจไงหลวงปู่มั่นให้ออกประพฤติปฏิบัติแล้วมีสิ่งใดเวลาสงสัยก็เข้ามาหาท่านแก้ไขให้เห็นไหมมันมีบุญมีคุณฉะนั้นคำพูดของครูบาอาจารย์ของเราท่านพูดออกมาจากน้ำใจพ่อแม่ครูอาจารย์เรามาอาศัยอยู่กับท่านแล้วเราได้ประโยชน์จากท่านมหาศาลเลยท่านคอยชี้นำท่านคอยดูแลเราแล้วเรามันเป็นนานาสังวาสเราได้ประโยชน์จากท่านหมดเลยและเวลาหลวงปู่มั่นท่านเจ็บไข้ได้ป่วยเราอยากจะอุปถากท่านเพื่อน้ำสักแก้วหนึ่งยาสักเม็ดหนึ่งยื่นใส่มือท่านก็ทำไม่ได้เพราะเป็นนานาสังวาสท่านตัดสินใจญัตติใหม่เลยหลวงปู่ฟั่นท่านกลับไปญัตติเห็นไหมคนมีคุณธรรมหลวงปู่ฟั่นได้ทำการญัตติเป็นพระคณะธรรมยุทธณพระทัศสีมา วัดโพธิสมพรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2468 ตรงกับวันพระวันแรม 15 ค่ำ เดือน 6 ปีฉลู เวลา 15:22 นาที โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล เมื่อครั้งท่านดำรงสมณศักดิ์ที่พระครูสังฆวุฒิกรเป็นพระอุปชาท่านพระอาจารย์รถเป็นพระกรรมวาจาจารย์และท่านพระอาจารย์มุกเป็นพระอนุสาวนาจารย์โดยหลวงปู่ฟั่นท่านได้รับนามฉายาว่าอาจารโรอันหมายถึงผู้มีความประพฤติดีหรือผู้มีมารยาทงามพระอุปชาตั้งนามฉายาให้สมกับความประพฤติและมารยาทอันดีงามของท่านที่มีกิริยามารยาทนุ่มนวลอ่อนโยนสุภาพเรียบร้อยและมีความเสมอต้นเสมอปลายอันหนึ่งการนับปีปฏิทินในอดีตก่อนปี 2483 วันที่ 1 เมษายนของปีถือเป็นวันขึ้นปีใหม่งานผูกพัทธสีมาพระอุโบสถวัดโพธิสมพรจัดระหว่างวันที่ 6 ถึง 9 มีนาคม พ.ศ. 2467
เป็นช่วงปลายปี 2467 หลวงปู่ฟั่นท่านยติเป็นธรรมยุทธ์เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2468 เป็นช่วงต้นปี 2468 ดังนั้นหลังงานผูกพัทธสีมาไม่นานตามใบสุทธิระบุชื่อพระฟั่นอาจารโรมีสีเนื้อขาวเหลืองสันฐานสันทัดตำหนิไฝดำที่ไหล่ขวาเมื่อหลวงปู่ฟั่นท่านยติเป็นพระในฝ่ายธรรมยุติกนิกายแล้วการนับอายุพรรษาจึงเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2468 เป็นต้นไปพระภิกษุในฝ่ายมหานิกายที่ยติมาเป็นพระในฝ่ายธรรมยุทธณพัทธสีมาวัดโพธิสมพรในระยะไล่เลี่ยกันโดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลเมื่อครั้งท่านดำรงสมณศักดิ์ที่พระครูสังฆวุฒิกรเป็นพระอุปชาท่านพระอาจารย์รถเป็นพระกรรมวาจาจารย์และท่านพระอาจารย์มุกเป็นพระอนุสาวนาจารย์โดยหลวงปู่ฟั่นท่านได้รับนามฉายาว่าอาจารโรอันหมายถึงผู้มีความประพฤติดีหรือผู้มีมารยาทงามพระอุปชาตั้งนามฉายาให้สมกับความประพฤติและมารยาทอันดีงามของท่านที่มีกิริยามารยาทนุ่มนวลอ่อนโยนสุภาพเรียบร้อยและมีความเสมอต้นเสมอปลายอันหนึ่งการนับปีปฏิทินในอดีตก่อนปี 2483 วันที่ 1 เมษายนของปีถือเป็นวันขึ้นปีใหม่งานผูกพัทธสีมาพระอุโบสถวัดโพธิสมพรจัดระหว่างวันที่ 6-9 มีนาคม พ.ศ. 2467 เป็นช่วงปลายปี 2467 หลวงปู่ฟั่นท่านยติเป็นธรรมยุทธ์เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2468 เป็นช่วงต้นปี 2468 ดังนั้นหลังงานผูกพัทธสีมาไม่นานตามใบสุทธิระบุชื่อพระฟั่นอาญาโรมีสีเนื้อขาวเหลืองสันฐานสันทัดตำหนิไฝดำที่ไหล่ขวาเมื่อหลวงปู่ฟั่นท่านยติเป็นพระในฝ่ายธรรมยุติกนิกายแล้วการนับอายุพรรษาจึงเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2468 เป็นต้นไปพระภิกษุในฝ่ายมหานิกายที่ยติมาเป็นพระในฝ่ายธรรมยุทธ์ณพัทธสีมาวัดโพธิสมพรในระยะไล่เลี่ยกันโดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลเป็นพระอุปชาซึ่งประวัติต่อไปจะต้องเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ฟั่นอย่างใกล้ชิดคือก่อนหน้านั้น4 เดือนเศษคือในเดือนมกราคม พ.ศ. 2467 มารับการยติเป็นธรรมยุทธ์2 องค์คือหลวงปู่อ่อนญาณสิริกับหลวงปู่อุ่นกัลยาณธรรมโมและก่อนหน้านั้นเพียง1 สัปดาห์คือในวันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2468 ก็มารับการยติเป็นธรรมยุทธ์พร้อมกันอีก2 องค์คือหลวงปู่หลุยจันทสาโรกับหลวงปู่ขาวอนาลโยนอกจากนี้ก็มีท่านพระอาจารย์กว่าสุมโนน้องชายของท่านพระอาจารย์กูธรรมทินโนมีอายุครบบวชก็เข้าพิธีอุปสมบทในคณะธรรมยุทธ์หลังจากหลวงปู่ฟั่นเข้ายติใหม่เพียงไม่กี่วันครูบาอาจารย์ที่เป็นพระศิษย์สายท่านพระอาจารย์มั่นแม้ชีวิตในทางโลกอันเป็นชีวิตแรกท่านเกิดต่างบิดามารดากันแต่ชีวิตในทางธรรมอันเป็นชีวิตใหม่ท่านเกิดจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์เดียวกันและหลายๆองค์เมื่อออกบวชหรือยติใหม่ก็มีพระอุปชาหรือบิดาในทางธรรมองค์เดียวกันเพราะท่านทั้งหลายต่างได้รับการฝึกฝนอบรมมาจากหลวงปู่มั่นมาเป็นอย่างดีแล้วตั้งแต่พรรษาแรกๆท่านจึงเป็นพระที่ดีที่เคร่งครัดตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมวินัยและท่านก็มีคุณธรรมในใจตั้งแต่อายุพรรษาน้อยๆท่านจึงให้ความเคารพบูชากันและรักใคร่สนิทสนมกันมากเพราะท่านถือเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆหรือที่เรียกว่าครอบครัวกรรมฐานเมื่อท่านพบกันหรือไปมาหาสู่กัน
การแสดงความเคารพกัน ท่านจะยึดถืออาวุโสพันเต ตามหลักพระธรรมวินัย โดยองค์ที่บวชภายหลัง แม้บวชห่างกันไม่กี่นาทีก็ตาม ท่านก็ก้มกราบกัน เช่น หลวงปู่ขาวเป็นนาคซ้าย ก้มกราบหลวงปู่หลุยนาคขวา เป็นต้น หลวงปู่ฟั่นตามปกตินิสัยของท่านแล้ว ท่านเป็นผู้มีกิริยามารยาทนุ่มนวลอ่อนโยน มีความประพฤติดี มีสัมมาคารวะ เมื่อท่านไปมาหาสู่กัน ท่านจะเคารพก้มกราบองค์ที่พรรษามากกว่าท่านเสมอๆหลวงปู่ฟั่นท่านเคารพและเคร่งครัดในพระธรรมวินัยมาก แม้ท่านจะมีอายุมากกว่า และออกบวชเป็นมหานิกายก่อนท่านพระอาจารย์กู อีกทั้งท่านทั้งสองก็เป็นญาติกัน และสนิทสนมกันมาตั้งแต่วัยเด็ก แต่หลวงปู่ฟั่นท่านยติเป็นธรรมยุทธ์หลังท่านพระอาจารย์กู เมื่อท่านทั้งสองพบกัน ท่านก็ก้มกราบท่านพระอาจารย์กูทุกครั้งไป ท่านก้มกราบอย่างงดงาม กราบอย่างเคารพกันจริงๆ โดยไม่มีอาการเคอะเขินแต่อย่างใด ครับก็จบลงไปแล้วสำหรับตอนที่ 2 เรื่องราวของหลวงปู่ฟั่นอาจารโร เราได้เห็นจริยวัตรอันงดงามของเหล่าครูบาอาจารย์ และธุดงควัตรอันเรียบง่าย ก่อนจะลากันไปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี